นี่คือสถานแห่งย่านอโศกที่ฉันเคยสิงสู่โอ้ยคิดถึงจังลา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 ตึกแกรมมี่จากคอลลี่กลูตาซีพลัสหรือคอลลี่พลัสไลโคพีนกล่องไหนก็ถูกใจใช่เลยโลกนี้เขาอัปเดตกันไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่เคยมีเด็กใหม่ๆมาหาฉันเลยอุ๊ยเมื่อกี้ไงนึกออกแล้วฮัลโหลเลขาค่ะป้าเธอไปตามหาคนที่ชื่อไบรท์วินมาให้ฉันหน่อยแต่บริษัทเราไม่มีเด็กนานแล้วนะคะบายวินเขาทำอะไรอะคะคุณป้าเขาขายกล้วยแขกเหรอเธอที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยคนไหนอะคะคนที่เล่นเพราะเราคู่กันน่ะขั้นกูอะฮะมึงบอกมาสักทีสิว่าคนไหนอะคนไหนคะคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าคุ้มกระตุยอ่ะอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าคุณลุงออร่าฮะอยู่ที่ไหนมาอารมณ์เสียคุณป้าอย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะคะเดี๋ยวไปจัดการให้นะคะคุณป้าค่ะเดี๋ยวจะหาให้เลยค่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพามาเลยนะคะคุณป้ารีบๆแล้วกันใครวะใจเต้นตึกตักน่าจะมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกูว่าเขาผิดห้องไม่ผิดจ้ะนี่ป้าเองคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่เสียความบริสุทธิ์เลยผิดห้องอยู่ดีไปไม่ผิดจ้ะนั่งเถอะเชิญนั่งสวัสดีจ้านี่หลานครับหลานเหรอลูกไบรท์ใช่ไหมคะอันนี้วินใช่ไหมคะเวลามันก็ผ่านไปอ่ะจะให้ป้าเนี่ยผิวกระจ่างใสไร้สิวมีออร่าอย่างพวกเธอ2คนได้ยังไงอ่ะไม่ต้องกังวลเลยครับจริงๆวันนี้เรามีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับป้าด้วยอะไรนะเดี๋ยวให้น้องเสกให้ดูเฮ้ยครับนี่เลยครับเคล็ดลับของผมครับคุณป้าคอลลี่กลูตาซีพลัสนะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยปรับผิวของคุณป้านะครับดูกระจ่างใสขึ้นนะครับดูเรียบเนียนขึ้นแล้วเราก็จะแบบน่ามองน่าสัมผัสเฮ้ยทาเข้าไปแล้วจะปรับจากภายในเลยคือสวยได้จากภายในเลยนะครับแล้วเจ้าตัวนี้นะครับยังมีส่วนผสมของลูทีนที่ช่วยในการบำรุงสายตาของเราด้วยครับขอบคุณนะไบอันนี้กินวันละ1 เม็ดเท่านั้นเองครับต้องกินก่อนนอนจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะเหมือนเวลาเรานอนกินเข้าไปแล้วมันจะไปช่วยปรับตื่นเช้ามาหน้าเราก็จะไบรท์ขึ้นและเคล็ดลับในวันนี้ไม่ได้มาแค่ของไบรท์นะครับวินก็มีเคล็ดลับมาให้ด้วยใหญ่มากมีอะไรเหรอลูกตามไปใหญ่ให้มันเท่าและนอกจากที่จะทำให้ป้านี่นะครับลดลงสักหน่อยก็ได้จ้ะนอกจากจะทำให้ผิวของคุณป้านี่ครับเนียนนุ่มเด้งอมชมพูน่าสัมผัสเนี่ยนะครับผมก็ยังช่วยลดสิวลดริ้วรอยได้ด้วยนะครับผมแนะนำเลยนะครับ Collie Plus Lycopene ทานได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับคุณป้า1 ซองเนี่ยนะครับมีคอลลาเจน 6,500 มิลลิกรัมเลยนะครับเทียบเท่ากับทานมะเขือเทศ20 ลูกเลยนะครับเยอะเหมือนกันนะต้องบอกเลยนะครับว่าทานเข้าไปเนี่ยหน้านี่เด้งเดี๋ยวป้าลองจิ้มหน้าป้าดูนะคะ1 2 3แปลว่ายังไม่ได้ทานแต่ว่าถ้าทานแล้วจะเป็นยังไงแค่ฉีกซองนะครับแล้วก็เทลงแก้วตามด้วยน้ำอุณหภูมิห้องได้เลยนะครับอุ้ยแล้วสุดใจดีด้วยชงให้ป้าอีกแก้วนึงด้วยหัวป้ามันดึงสายตาหนูใช่ไหมลูก
หนูไม่มองกล้องไม่มองหน้าป้าหนูมองหัวป้าอย่างเดียวนะคะ หัวป้ามันใหญ่ไปเหรอลูกหน้ากูคงใหญ่ด้วยนะคะ มันต้องมีการแนะนำตัวนี่ชื่อป้าท่าของป้าอย่างนี้อย่างนี้ นี่ชื่อวินอย่างนี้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  มันคือความสูง ถูก อ่าหนูล่ะลูก นี่ชื่อไบร์ทอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ มันคือท่อนแขนอ๋อเหมือนความแข็งแรงหนูสูงเท่าไหร่จ๊ะ 183 เซนครับ มองหน้าเขาทำไมเขาจะลุกทำ หนูสูงเท่าไหร่จ๊ะ 185 ครับ โอ้ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่กันแล้วคะ จะ 23 ครับ ปีนี้ 23 ปีที่แล้ว 22 ถูกไหม ก่อน ปี หน้านั้น21 ถูกต้อง ครับผม หัวไวหัวไวหนูล่ะ 21 ครับ 21 ครับผม ปีที่แล้วเท่าไหร่ 20 ครับ ปีหน้าเท่าไหร่ 22 เก่งมาก เก่งมากทั้งสองเข้าทำงานในบริษัทป้าได้นะ ป้าคิดว่า หนูเคยไปเรียนแลกเปลี่ยนด้วยเหรอจ๊ะ ใช่ครับ ที่ไหนจ๊ะลูก อเมริกาครับ รัฐอะไรคะ รัฐไอโอวาครับ ตอบรัชดาตลกเหมือนกัน ลองตอบไหม รัฐอะไรจ๊ะ รัชดาครับ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง หนูเป็นคนรักสัตว์ทุกชนิดเลยเหรอจ๊ะ ชอบเป็นคนชอบสัตว์ ไม่ได้ทุกชนิดขนาดนั้นไม่ชอบสุดเลยก็ตุ๊กแกแบบ ไม่ได้เลย เหมือนมีเพื่อนอ่ะมันส่งรูปเป็นแบบมันตุ๊กแกอ้าปากอย่างเงี้ย แล้วแบบ ตกใจมากแล้วแบบโยนโทรศัพท์เลยแล้วแบบมันติดตาแบบกลัวการอ้าปากของมันไปเลยอะแล้วพอเห็นแล้วมันแบบมันคิดภาพนั้นตลอด ก็ไม่ใช่ตุ๊กแกลูก อนาคตไม่ต้องกลัวป้าก็ได้ ป้าอ้าปากเฉยๆลูก ใช่ ส่วนหนูเกลียดทุกชนิดเลย ครับ ยกเว้น ชาร์ลอต ชาลอต อัน อุ้ยชาลอตน่ารักคืออะไร อ๋อหมา กลัวตั้งแต่เด็กอ่ะ ทุกอย่างเลยเหรอ ทุกอย่างเลยไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรที่คุยไม่รู้เรื่อง ถ้าคุย มึงไม่ชอบกูแล้วแหละ กูว่ามึงไม่ชอบกูไม่ชอบเหมือนว่าเราไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอย่าง ใช่ เงี้ยเหร แบ อบ กลัวว่ามันจะมาจู่โจมเราอ่ะ อ๋อแต่ว่าชอบอย่างเดียวก็คือชอบสุนัข ใช่ครับ ก็คือที่เลี้ยงไว้ก็คือชาลอต ใช่ เคยประกวดด้วยเหรอคะหนูเคยประกวดด้วยเหรอ ครับ ประกวดอะไรคะลูก เป็นเดือนมหาลัยครับ ประกวดเป็นเดือนเลยนานมากเลยนะปกติประกวดวันเดียว2 วันก็ ใช่ จบ อันนี้ประมาณ 31 วัน โอ้โห31 วันเป็นเดือนคณะใช่ไหม ครับ ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องอะไรนะจ๊ะ เพราะเราคู่กันครับ เพราะเราคู่กันสนิทสนมกันประมาณไหน 100%คิดว่าเราสนิทกันกี่เปอร์เซ็นต์ 99.9 โอ้99.9%ป้าจะมาวัดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าป้าจะมาไหว้พระค่ะวันนี้ ไม่ใช่ อ๋อกิ้งขอบคุณจ้ะป้าจะมาวัดหน่อยแล้วกันว่าหนูรู้ใจกันแค่ไหน กับเกมนี้ค่ะไม่รู้ไม่สิเกมนี้นะคะง่ายมาก ป้าจะมีบล็อกไม้ให้นะคะ เป็นแท่งๆเลยนะคะ ครับ เสร็จแล้วนะคะหนูนะคะต้องสลับกันเลือกออกมานะคะ แต่ละบล็อกไม้จะมีตัวเลขอยู่นะคะ แล้วจะมีคำถามเนี่ยเป็นคำถามความลับของแต่ละคน เราต้องทายดูว่าเราจะรู้ความลับของแต่ละคนไหมอธิบายไปไม่เข้าใจหรอกค่ะลองเล่นดูเดี๋ยวเข้าใจเองนะคะเพราะป้ายังไม่เข้าใจเลยนะคะ เชิญอุปกรณ์เลยจ้ะแต่ละคนต้องดึงออกมาคนละ1 อัน ใครจะเป็นคนดึงก่อน ผมเองครับ โอเคป้าจะถามคำถามของวินนะ หนูต้องเป็นคนตอบนะไบรท์ ได้ครับ ค่ะ จุดเปลี่ยนค่ะ ที่ทำให้คุณวินกลายเป็นคนรักสุนัขคืออะไร ระหว่าง 1. พี่สาวร้องไห้ หรือว่า 2. สุนัขร้องไห้คะหรือว่า 3. เสือร้องไห้ค่ะ อร่อยนะ ตอบข้อ 3 ต้องเอาน้ำจิ้มมาด้วยนะคะ น้ำจิ้ม ค่ะตอบว่า ขอตอบข้อ 1 ครับ ข้อ 1 พี่สาวร้องไห้ ถูกหรือผิดคะคุณมิน ถูกครับ เหมือนรู้ใจกันนะคะ เหมือนรู้ใจกันมากนะคะทำไมล่ะลูกทำไม คือตอนนั้นนะครับผมอยู่คอนโดครับ แล้วก็พี่สาวผมก็จะย้ายมาอยู่ด้วย แต่เขาเอาหมามาด้วย ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมเป็นคนไม่ชอบสัตว์อยู่แล้ว แล้วแบบยิ่งอยู่คอนโดคือมันก็มีห้องแค่นั้นยังจะเอาหมาก็มาเลี้ยงอีก ก็เลยเอาหมากลับบ้านเลย ขนกลับบ้านไปเลยแล้ว พี่สาวก็เลยเอาหมากลับบ้านไปเลย ผมเนี่ย อ๋อหนูก็เอาหมาพี่สาวกลับบ้านไปเลย ใช่ อืม แบบเขาออกไปทำงานมันก็แอบเอาหมาเอากลับบ้านไปเลย ตัวปัจจุบันชาร์ลอตไหม ใช่ โห นั่นแหละเขาก็ร้องไห้เลย อืม เพราะแบบเขาคิดถึงมากเขารักมาก อืม ต้องอยู่ด้วยกันตลอด ต่อไปวินดึงเลยค่ะ วินก็ต้องดึงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันแบบมันจะติดนิดนึงเลยค่ะมันก็เลยออกคนละอันค่ะถามนะคะเกี่ยวกับไบรท์ค่ะ
ไบรท์ไม่กินอะไร และสิ่งนี้อยู่ในเมนูอาหารไม่ได้เลยค่ะ 1. ค่ะ ถั่วงอก 2. ค่ะ ลูกเดือย 3. ค่ะเถาะง่วง 4. ค่ะ เลื่อยดูกหนูจะตอบเถาะง่วง ตอบครับ ตอบว่า ถั่วงอก ถั่วงอก ตอนแรกคิดว่าลูกเดือย เพราะว่าไม่เคยเห็นเขากินเลย อืม แต่ว่าถั่วงอกเนี่ยน่าจะเหม็นกว่า อ๋อ มันมีกลิ่นอะไรอย่างนี้ อืม ใช่ไหมอะไรที่คุณไม่กินและคุณมีอยู่ในอาหารไม่ได้เลยค่ะ ถอกงัวครับ ถอกง่วงถูกต้องถูกต้องค่ะ ไม่อร่อยอ่ะ มันก็จะเหม็นเหม็นๆเขียวๆ ก็เหม็น ใช่ อ ไหม ยู่ดีเราอาจจะยังไม่เจอร้านที่แบบทำอร่อยหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ผ่านมากินไม่ได้เลย ข้อต่อไปไบรท์ดึงเลยค่ะคำถามก็คือ เขามีศิลปินเกาหลีที่ชอบมากที่สุดอยู่1 คนค่ะ เขาจะชอบใครนะคะ ระหว่างพักมินยอง 2. พักนั่งยองค่ะ 3. ปักชินเฮค่ะ 4. ปักหมาค่ะ โอเคค่ะ ไหนบอกข้อ 1ครับ ข้อ 1 พักมินยองเดฟ ทำสมิเลย ทำสมิเลยพักมินยองทำไมถึงชอบพักมินยองลูก ผมดูเรื่องหนึ่งครับ อืม ชื่อว่าเลขาคิม อ่า ใช่แล้วก็ดูแล้วแบบชอบมาก แบบเขาเล่นแล้วมีเสน่ห์ ชอบซีรีส์เหรอ ชอบนางเอกชอบซีรีส์ชอบทุกอย่างครับ ตอบถูกนะจ๊ะ ข้อต่อไปค่ะคำถามนะคะ สิ่งที่คุณไบรท์นะคะ ชอบทำตอนก่อนนอนตอนเด็กๆนะคะ คืออะไร 1. ค่ะ สวดมนต์ ข้อ 2 ค่ะ ฟังนิทานค่ะ ข้อนี้มีช้อย2 ข้อเพราะคิดไม่ออกค่ะ ตอบเลยตอบว่า ฟังนิทานครับ นิทานครับ เก่งมากจ้า ทุกคืนก่อนนอนจะแบบเขาจะอ่านนิทานให้ฟัง มันจะมีแบบสมัยก่อนที่มันเป็นนิทานอีสปเล่มอย่างเงี้ย ข้อนี้ค่ะ วีรกรรมสุดแสบนะคะของคุณวินตอนเด็กๆนะคะ คืออะไร 1. แกล้งตัดผมพี่สาว 2. กำอึไปให้คุณแม่ดูค่ะ ผมว่ากรรม พวกเราจะทำไปทำไมวะ ไม่รู้ มันทำไมวะ กำอึครับ เห็นไหม ไม่เห็นค่ะ ไม่อยากเห็นด้วยทำไมคะทำไม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไมแต่ว่า อายุกี่ขวบตอนนั้น เด็กมากครับ ตอนเด็กๆก็คือเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็คิดอะไรไม่รู้ เอามือล้วงไปในชักโครก ว้ายรู้สึกว่าเหนียวสูง เอามือล้วงลงไปในชักโครกเหรอ เลยก็กลับขึ้นมาก รากรากรา แล้วก็เดินไปหาแม่บอกเนี่ยมาเนี่ยช็อกโกแลตอะไรแล้วแม่คือแม่ก็ไม่รู้แม่ก็จับขึ้นมาแล้วก็เอ้ยนี่มันอื่นเนี่ยก็โยนลงมา หรอ ใช่ โชคดีมากที่แม่แค่จับ ถ้าแม่คิดว่าเป็นช็อกโกแลตจริงๆทำอย่างไรข้อต่อไปโอ้ออกมาแล้วค่ะไรชอบแสดงพฤติกรรมใดแบบไม่รู้ตัว ระหว่าง 1. นอนกัดฟัน 2. นอนละเมอ 3. นอนกับเธอ นอนกับเธอ ตอบว่า นอนกัดฟันนะ นอนกัดฟัน นอนกัดฟันครับ แล้วเรารู้ได้ไงว่าเรานอนกัดฟัน แม่บอกใส่ฟันยางนอนอะไรอย่างเงี้ย ข้อต่อไปค่ะ ใช่ กูมั้ง จำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้ อ๋ออย่างนี้อ่ะของสะสมสุดรักสุดหวงของคุณวินคืออะไรคะ 1. โมเดลรถ 2. นาฬิกา นี่ข้อนี้ง่าย รู้เลยเหรอ ตอบว่า นาฬิกาครับ โมเดลรถหรือว่านาฬิกาคะ โมเดลรถครับ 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 ข้อนี้ง่าย ข้อนี้ง่าย อะไรวะ ไม่เท่เลย เกิดอะไรทำไมจ๊ะ ตอนเด็กคือชอบรถมากครับ ก็ รวมทั้งหมดประมาณกี่คันเคยนับไหม 500กว่าคัน500กว่าคัน500กว่าคัน อีกสักข้ออีกสักข้อ โอเค กิจกรรมใดที่คุณไบรท์ต้องไปทำกับที่บ้านเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ 1. เชงเม้ง 2. ตรุษจีน 3. คริสต์มาส 4. สงกรานต์ ว่าเชียงเมง เชงเม้ง ถูกครับ อู้
มี1คนทำคะแนนได้น้อยกว่า คนหนึ่งทำได้4คะแนนคนหนึ่งทำได้3คะแนนคนที่ทำได้3คะแนนได้แก่ คุณไบรท์ค่ะ ก่อนจะจากไปมีสารจากเพื่อนของพวกเธอมาด้วย เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในบริษัท GMMTV นี่แหละอ่ะดูกันว่าคุณเฟยจะพูดอะไรถึงไบรท์จ้ะ ไบร์ทเป็นคนเก๊กไบร์ทเป็นคนแบบ ผมไบร์ทครับ เท่ครับ แล้วจริงๆคือ เด๋อ แม่งเป็นคนชอบทำของหาย ไปถ่ายตัวแล้วที่เกาหลี ลงจากเครื่องบินอะลงมาแล้วข้ามมาเกาะเซจู คือออกมาข้างหน้าแล้วอะขึ้นรถอะเฮ้ยพี่เป๋าผมลืมมาลงจากเครื่องบิน แล้วคือทุกคนก็คือแบบเอ้ยมึงนี่นะ ไปไต้หวันมือถือหาย ซื้อใหม่ที่นู่นไปญี่ปุ่นด้วยกัน มันตบเป๋าตังค์แล้วก็แบบ เฮ้ยพี่เป๋าตังค์ผมแบบเงินที่แลกมาทั้งหมดอะอยู่ในกระเป๋าใบนั้นอะแล้วแม่งก็วิ่งหายไปเลยเว้ยสักพักวิ่งกลับมาบอกเจอปะเจอพี่อยู่ไหนอะเป๋าหลัง เด๋อ และที่ตลกคือเมื่อวานเพิ่งไปหาเขามา จ้ะ ไบร์ทก็เอารองเท้าแตะเขามาใส่แล้วเราก็เรียกรถมาเราก็ถอดรองเท้าคอนเวิร์ตเราวางไว้ ค่ะ รถมาเราก็ใส่รองเท้าแตะเอาขึ้นไปเลย อ้าว ก็ลืมมาเปลี่ยน อ้าว แล้วก็ต้องวนรถกลับมาใส่รองเท้าตัวเองกลับ เอาโทรศัพท์ไปซ่อนเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวน้องซื้อใหม่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ป้านะคะ เครื่องนั้น เราเคยเจอความหลงลืมอะไรของเขาบ้างไหม เจอบ่อยเขาแบบเป็นคนลืมง่าย ลืมง่ายแบบแป๊บเดียวก็ลืมแล้วจะทำอะไรอีกก็ลืมแล้วอย่างนี้ แบบอย่างที่เขาบอกวางปุ๊บถ้าคนหนึ่งมีเบี่ยงเบนความสนใจเขาจะไปทางนู้นเลย คนต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรุ่นพี่ในบริษัทของเราเลยนะคะ เป็นคนที่อยู่มานานนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะอยู่ได้นานขนาดนี้นะคะที่จริงแล้วนะคะ โอเคไปฟังกันเลยค่ะ ภายใต้ลุกกระต่ายน้อยๆที่ทุกคนคิดว่าเขาเป็นสัตว์กินแครอทแล้ววันนี้อย่างเช่นเจอเขาชอบทำหน้าทำตาหรือหัวเราะในความผิดพลาดเราอย่างเช่นเขาแอบมาดูเราตอนเต้นซ้อม global live แล้วเขาอยู่ในห้องนะครับ ตอนแรกอะครับครูที่สอนเต้นไม่ทราบว่าเราเต้นไม่ได้ให้เราทำท่าเลื้อย แล้วก็ยืนขำผมแล้วยังไม่ขำไม่พอนะครับยังโชว์ภูมิในการโชว์ท่าเลื้อยที่ฝึกมันเป็นอย่างดีแล้วแบบยืนอยู่ข้างหลังให้เห็นเปรียบเทียบว่าเขาเลื้อยได้ดีกว่าผม ยังไงเอาท่าเลื้อยก่อนเลย ท่าเรือเป็นท่าเดียวที่พวกเราสองคนทำได้ โหล คือเราคุยกันว่าเอ้ยเรียนเต้นอ่ะจริงๆไม่ต้องเป็นขนาดนั้นหรอกถ้าเราเวฟเป็นมันก็จะดูเก่ง อ๋อ มันจะเหมือนเป็นท่าไม้ตาย ว่าถ้าเกิดว่าคนเห็นท่านี้ปุ๊บแสดงว่าเรามี เฮ้ย ทัก สอ ษะ งคนเนี้ยเต้นเป็นแต่จริงได้แค่นั้นแหละ โอเคอ่ะลองดูซิไหนสอนป้าซิ ก็ดูเต้นเป็นแล้ว มาได้จริง ก็ดูเต้นเป็น เอาจริงจนป่านนี้กูยังเวฟไม่ได้เลยเอาจริงไหนเอาใหม่สิ1 2 3กินยามกินยามกินยามเอาไปทำสิเอาทำพร้อมกันสิ1 2 3 ยกอกขึ้นแล้วก็พับท้องยกอก อะไรวะ ยากมันเลยมันต้องยืนให้ยืนง่ายกว่า ยืนทุกคนยืน เรามาเลื้อยพร้อมกัน 1 2 3 ยกอกขึ้นผมกอดท้อง กินยำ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 ซ้ำๆสิ อ่ะโอเคป้าเชื่อแล้วว่าทำได้ดีโอเคแต่ว่าตอนที่เห็นพี่เตเขาทำหนูรู้สึกว่ายังไงมันเป็นท่า เตะเรืออย่างนี้เลยเตะเรืออย่างนี้เลยเตะเรืออย่างนี้เลย นั่นมันงูอ่ะนะมันงูไม่ใช่นะมันงูค่ะมันเกินไปมันงูมันเลื้อยเกินไปหน่อย แต่ว่านี่เชื่อว่าเตทำออกมาเขาน่าจะเป็นแบบนี้แหละน่าจะเหมือนเราคิดยังไงตอนนั้นที่เห็นเขาทำท่าเลื้อย ไม่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่เห็นเขาทำแบบเอ้ยนี่มันท่าเวฟเราทำได้เราก็เลยแบบยืนอยู่ข้างหลังกระจกแล้วเราก็เวฟ วันนี้ป้าดีใจมากที่ได้หนูทั้งสองคนมาเป็นเด็กใหม่ในสังกัดของป้า แล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าป้ารู้สึกว่าป้าได้กลับมาเป็นวัยสาวแรกแย้มอีกครั้ง ป้าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าป้าจะไปหาซื้อคอลลี่กลูตาซีพลัสหรือว่าคอลลี่พลัสไลโคพีนป้าจะไปซื้อได้ที่ไหนเหรอ ซื้อได้ที่7-Eleven บูธวัดสันและท็อปทุกสาขานะครับและร้านขายยาด้วยครับ หรือว่าถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปที่เพจ Collie Collagen ก็ได้ครับ ฝากผลงานดีกว่า ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เพราะเรายังคู่กันนะครับ5 ตอนพิเศษนะครับ ครับผมก็จะออนแอร์นี่แหละเดือนสิงหานี้แล้วนะครับมีรายการคู่ของพวกเราด้วยก็เป็นรายการที่เราจะออนแอร์ทุกวันอังคารสุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับชื่อรายการ By Win Inbox ก็เป็นรายการที่ให้พวกคุณ inbox กันเข้ามาว่า อยากให้เราทำอะไร อยากให้ทำอะไรอยากให้ไปกับใคร เราก็จะไปตามที่คุณบอก น่าจะต้องมีป้าไปสักเทปหนึ่งนะหนูนะ ดีครับผม
แต่กูไม่แต่งชุดแบบเลยนะออกไปข้างนอกมันร้อนมันเหนื่อยนะลูกนะโอเคอ่ะวันนี้นอกจากจะขอบคุณพวกหนูทั้งสองคนแล้วยังต้องขอบคุณคอลลี่กลูตาซีพลัสและคอลลี่พลัสไลโคพีนด้วยนะคะที่ทำให้ป้าได้มาเจอหนูทั้งสองคน ขอบคุณมากครับ โอเคล่ะแค่นี้แล้วกันวันหลังถ้าป้ามีงานอะไรป้าค่อยเรียกพวกเธอเข้ามาหาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะโอเคเท่านี้จ้ะสวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะอุ้ยคนนี้ชื่อวินสดใสอุ้ยคนนี้ชื่อไบรท์กรุบกรอบ อ๋อเพราะเราคู่กันอุ้ยติดไว้ตรงนี้เดี๋ยวลืมอ่ะติดไว้ที่หัวใจดีกว่าลำบากติดไว้ที่หัวก็พอ